ออกทีวีร่วมกันนะครับวันนี้ในช่องแสวงนานาสาระคุณครับผมเป็นการคุณภาพครับครับคุณเสกสรรทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายในค่ำคืนนี้ครับทุกคน